ดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนผักเล็กๆของที่บ้านนะคะกินเองมะนาวดกมากเลยนะคะมีอะไรบ้างมาดูกันนะมีพริกนะคะแต่ว่ามันแห้งแล้งนิดนึงมีพริกนะคะที่เราปลูกนะคะแล้วก็มะละกอนะคะด้วยฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะคะมะเขือก็มีค่ะดูกันเองนะคะปลอดสารพิษนะคะดูมะเขือกันนะคะอันนี้ที่บ้านปลูกกันเองนะคะมะเขือกำลังออกดอกออกผลนะคะดกมากนะคะดกจริงๆดูค่ะดกมากๆนี่เขาเรียกอะไรอ่ะใบแมงลักนะคะเดี๋ยวไปดูมะนาวอีกต้นต้นหอมนะคะมะละกอยังไม่มีลูกนี่มะละกอกำลังออกดอกออกผลนะคะมะดาวนี่งามมากดกมากนี่ก็มะนาวดกจริงๆนะคะดูมะนาวที่บ้านเรานะคะดกจริงๆนี่ยังน้อยเนาะก่อนหน้านี้ดกมากนะคะไฟมันแรงแล้วก็มีใบเตยนะคะต้นขนุนก็มีนะคะคลิปนี้ก็ขอจบพาชมสวนเล็กๆแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ปี 2020 หรือว่า 2563 นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางกลับกรุงเทพหรือไปทำงานอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพมีความสุขร่ำๆรวยๆกันทุกคนทั่วหน้านะคะไปก่อนนะคะสวัสดี